คือเป็นการแพ็คกิ้งที่ดีมากมูลค่าของตัวนี้ก็ประมาณ200 กว่าล้านของมันไปถึงโรงงานแล้วปรากฏว่าทางโรงงานก็แจ้งมาเฮ้ยมีน้ำเข้าสวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Channel ของเราเหมือนเดิมนะคะเป็นช่องที่ให้ความรู้เผยแพร่ข้อมูลกับการนำเข้าส่งออกให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในการนำเข้าส่งออกนะคะโดยถูกต้องตามหลักของกรมศุลกากรค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษคือพี่อารยาท่านเดิมนะคะขอเชิญต้อนรับกับพี่อารยาค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพี่อารยาเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง seaworthy packing นะคะซึ่งทางผู้ฟังบางท่านเนี่ยเขาก็ส่งข้อมูลมาให้ว่าไอ้คำเนี้ยมันหมายความว่ายังไงทีนี้ seaworthy packing ก็คือเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็คือการแพ็คให้ได้มาตรฐานในการส่งออกสินค้านะคะทางพี่อารยามีประสบการณ์ดีๆมาช่วยแชร์ด้วยขอเชิญเลยค่ะก็ประสบการณ์คำว่า seaworthy packing เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีการกำหนดคำสากลใช่ไหมที่ว่าป้องกันความปลอดภัยอะไรต่างๆของบรรจุภัณฑ์กับสินค้าในชีวิตก็จะเจออยู่หลายกรณีที่เรียกว่าของเสียหายเมื่อมาถึงปลายทางนะคะแล้วเราก็ต้องมานั่งเขาเรียกว่าหาบุคคลที่3-4มานั่งสู้กันว่าความผิดพลาดในนี้หรือความเสียหายที่นี้มันเกิดขึ้นจากอะไรทีนี้สิ่งนี้เนี่ยมันมีกรณีหนึ่งที่เรียกว่าท่อที่เป็นท่อแรงดันซึ่งมันเคลือบไอ้ตัวคาร์บอนเอาไว้ปรากฏว่าพอส่งมาถึงปลายทางที่จังหวัดหนึ่งสินค้าเมื่อเปิดออกมาทางผู้รับเหมาที่เขาลงท่อเพื่อนำมาติดตั้งเนี่ยก็ไม่ยอมตรวจรับสินค้าเพราะว่าสภาพท่อเนี่ยมันถูกถูไถถลอกปอกเปิดนะจากคำถามอันนี้เนี่ยทางผู้รับเหมาก็ไม่ยอมรับด้วยเหตุผลว่าถ้าเผื่อก็รับไปแล้วความปลอดภัยมีหรือไม่กรณีนี้เนี่ยณตอนนั้นนี้ไม่มีใครที่จะสามารถตัดสินใจได้สิ่งหนึ่งก็คือว่าเราจำเป็นต้องหาบุคคลที่3ซึ่งบุคคลที่3เนี่ยเป็นบุคคลที่เผอิญว่าเราซื้อประกันภัยของบริษัทเราเองในการซื้อเผื่อของบริษัทอื่นๆที่เราไปใช้ของเขาก็เราก็ได้ส่งตัวแทนของประกันภัยคือ Surveyor เนี่ยไปถึงที่จังหวัดนั้นๆเนี่ยเมื่อตอนเช้ามืดของวันหนึ่งแล้วสิ่งหนึ่งที่ทางผู้รับเหมากับเราตัวแทนของเราไปแล้วก็คนของเราไปเนี่ยเราพบว่าสินค้านั้นจริงๆแล้วควรจะบรรจุด้วยอยู่ในลังไม้ปริมาณเขาเรียกว่าพอเหมาะกับลังไม้ที่บรรจุแต่สิ่งลังไม้มันต้องสมดุลกันแต่สิ่งที่เปิดออกมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าปริมาณของสินค้าถ้าตามข้อเท็จจริงหนึ่งนอกจากอยู่ในลังไม้แล้วมันควรจะอยู่ที่ประมาณสัก16 ตู้แต่ของจริงก็คือว่ามันอัดอยู่ใน10 ตู้ด้วยฟิวเจอร์บอร์ดเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่ประหยัดมันผลก็คือทำให้มันเกิดการถลอกปอกเปิกซึ่งทางผู้ขายเขาก็ยอมรับสภาพหลังจากที่เราส่งตัวแทนของเราหรือตัว Surveyor เนี่ยขึ้นไปดูที่จังหวัดแล้วก็ทำรีพอร์ตออกมาอันนั้นก็จะเป็นเคสหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าตัวนี้ไม่มีบุคคลที่3ซึ่งของทางลูกค้าไม่เกี่ยวเลยนะเป็นคนของเราที่เราจะมาลักษณะคือเป็นการพิสูจน์ว่าของอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ขับรถคนของเราไม่ได้ขับรถด้วยความประมาทแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่มีเกิดอุบัติเหตุแต่ทำไมสภาพท่อถึงนั่นมาซึ่งทางเซอร์เวย์ก็จะบอกว่าเกิดจากแรงกดทับของระหว่างท่อซึ่งมันมีน้ำหนักมากแล้วอัดแน่นจนเกินไปซึ่งในที่สุดก็พิสูจน์ออกมาได้ว่าสินค้าตรงนั้นทางผู้ขายก็ประหยัดค่าแพ็คกิ้งลังไม้กลายเป็นฟิวเจอร์บอร์ดประหยัดค่าเฟรตจาก16เหลือ10นี่คือเหตุผลที่กลายมาเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งถ้าเผื่อว่าเราไม่มีเซอร์เวย์ไปเรื่องนี้คงเถียงไม่จบ
แล้วส่วนใหญ่ในนิยามของคนโดยทั่วไปก็จะบอกว่าขับรถไม่ดี กระแทกมา ค่ะ ตกหลุมตกอะไรก็ว่ากันไป มันมีเหตุ จริงๆ มันไม่ต้องมาเกิดที่อินแลนด์หรอก ระหว่างเดินทางจากต้นทางเนี่ยมา ในทะเลนี่คลื่นโอ้โหมันกระแทกกระทัน มันก็เกิดเหตุด้วยลักษณะนี้ขึ้นมา พอจะบอกได้ไหมคะตัวนี้เขาส่งมาจากประเทศอะไรคะ ยุโรปค่ะ ซึ่งยุโรป นะคะ จริงๆควรจะมีมาตรฐานของการแพ็ค เอ่ กิ้งของ อ เขาเนาะ ยุโรปในชีวิตนะคะของพี่เนี่ยที่เจอยุโรปนี่เป็นยุโรปชั้นดีด้วยนะ ก็เจอนอกจากเคสนี้แล้วยังเจอที่งวดนี้เนี่ยเป้านิ่งเนี่ยมันชนมาอันนี้เรื่องที่สองนะ ค่ะ ก็คือว่าคนขับรถเนี่ยทำไมคนขับรถถึงขับรถแบบกระแทกกระทันทำให้เครื่องจักรล้มแล้วก็ตู้ทะลุขึ้น อันนี้ มา คือเขาเคลมเราว่า เขาเคลมเราเลย เราไม่ดี ของก็เกือบ10 ล้านนะแถมยังตู้ทะลุโบมา แล้วก็เครื่องจักรก็เอียงกระเทเล่ก็ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าอะไรยังไง ในตัวนั้นก็เหมือนกัน คนขับรถก็ตอนนั้นก็ตัวสั่นงันงกบอกผมไม่ได้ทำเลย ผมไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเลย อยู่ดีๆ ผมขับดีๆ มันก็โครมได้ยินเสียงมาอะไรมา ก็เกิดพบว่าตัวนี้มาสภาพเครื่องมันล้มขึ้นมานะตอนนั้นก็อาศัยที่เราซื้อประกันของเราเอง เพื่อปกป้องทางกลุ่มผู้รับจ้างขนส่งนะเราก็เรียกเข้าไปซับคอนแทรคไปแล้วเราก็เลือกผู้ประกันบริษัทประกัน ตัวแทนเซอร์เวเยอร์ของเขาไปดูอีกวันนั้นที่ไปดูเนี่ยตัวแทนเซอร์เวเยอร์ของผู้ขายก็เข้าไปที่โรงงานเหมือนกัน แล้วก็ขณะเดียวกันของเราก็ไปนะคะสิ่งหนึ่งที่วันนั้นพี่ก็นั่งติดเขากำลังจะทำอะไรว่าทางตัวแทนของเราเนี่ยก็บอกว่าเครื่องจักรอยู่ที่ไหนใช่ไหมเราก็เดินดูไปพอลูกค้าชี้ก็ดูเขาก็ก้มหน้าก้มตามองเสร็จปุ๊บก็งัดคัตเตอร์มานั่งขูดเหมือนขูดเลขอะตอนนั้นเราก็มองอะไรขูดอะไรก็ไม่รู้เราก็สงสัยแต่เราก็ไม่ได้ถามอะไรจนกระทั่งในที่สุดหลังจากที่ขูดเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเก็บข้อมูลไปทุกอย่างเขาก็นั่งประชุมในที่ประชุมเขาบอกเขาจะทำรีพอร์ตออกมาว่าสภาพเครื่องจักรที่วางอยู่บนพาเลตแล้วก็มีที่วัดเขาสรุปออกมาอยู่ 2-3 ประเด็นนะ 1. พาเลตมีความชื้นจนกระทั่งเชื้อราขึ้นเต็มที่นะคะเชื้อราขึ้นเต็มที่เพราะเมื่อเชื้อราขึ้นเต็มที่เนี่ยเครื่องจักรประมาณเกือบ 7.5 ตันถ้าจำไม่ผิดมาอยู่บนพาเลตไม้ที่มีเชื้อราที่เรียกว่าผุเต็มที่แล้วล่ะเพราะความชื้นมันเต็มที่จนกระทั่งเริ่มออกดอกนะออกดอกข้อที่ 2ทางตัวแทนประกันก็บอกว่า7 ตันกับพาเลตไม้จริงๆเราควรจะต้องมีการคาดถึง8 เส้นงานนี้คาดมาแค่4 เส้น การคาดนี่คือแลชชิ่งเขาก็บอกมาแล้วก็ตัวแลชชิ่งดังกล่าวก็ในพื้นของตัวคอนเทนเนอร์นะไม่ได้มีการเขาเรียกว่าปักช็อกกิ้งขึ้นมาปักนะแล้วก็รัดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น 2-3 สาเหตุที่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของ poor packing แล้วก็ไม่ใช่ seaworthy packing นี่คือเหตุที่เกิดเหตุปัจจัยขึ้นมาจนในที่สุดเรื่องนี้ได้ถูกส่งไปที่ยุโรปเหมือนกันทางยุโรปหลังจากที่พิจารณาเรื่องของ Survey Report เขาก็จัดการชดใช้เองเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเหตุมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเคสนี้จำได้ค่ะเพราะว่าทางผู้ซื้อนั่นคือผู้นำเข้าเนี่ยนะคะลูกค้าของเราเนี่ยเขามี global insurance ซึ่งเขาก็แจ้งว่า global insurance ของเขาเนี่ยสามารถเคลมได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนาะมันกลายเป็น poor packing ขึ้นมาใช่กลายเป็น poor packing ซึ่งถ้าเกิดว่าทาง Ideal เนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของเราเกิดจากการpacking แบบไม่ได้มาตรฐานค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะตัวหนึ่งที่นี้มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอันนี้ไม่ได้ผัวนะคะคือเป็นการแพ็คกิ้งที่ดีมากแล้วก็ยังมีแวคคัมอยู่ในนั้นแวคคัมซีลอย่างดีเลยมูลค่าของตัวนี้ก็ประมาณ200 กว่าล้าน
มีเป็นจุดหนึ่งที่พวกเราก็ไม่รู้เพราะปรากฏว่าเมื่อของเนี่ยรับไปถึงโรงงานแล้วของมันหนักประมาณสัก80 กว่าตันนะคะของมันไปถึงโรงงานแล้วปรากฏว่าเราก็ส่งเรียบร้อยวันที่เปิดลังนะคะปรากฏว่าทางโรงงานก็แจ้งมาเฮ้ยมีน้ำเข้าเพราะเครื่องนี้คือเครื่องห้ามมีน้ำเข้าทั้งที่มีการแวคคัมซีลเรียบร้อยอะไรทุกอย่างก็มีห้ามมีน้ำเข้าตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำถึงเข้านะเพราะว่าของชิ้นนี้ที่อยู่ในรังหีบห่อใหญ่มากคือมันต้องวางบนกลับเรือนะเพราะว่าตู้มันเอาเข้ามาได้ไม่ได้แฟลตแล็กก็ไม่ได้อ่ะเราก็วางบนกลับเรือซึ่งทางผู้ขายก็จัดส่งมาปรากฏว่าเขาก็เลือกให้เราขึ้นไปที่เป็นพยานในการที่จะเขามองแล้วว่าถ้าสภาพรังมันมีน้ำอยู่บ้างกับพื้นที่มีเหมือนกับเขามองแล้วมีรอยน้ำหยดเขาก็เลยเรียกให้เราตัวแทนของพวกเราเนี่ยขึ้นไปตรงพี่เองก็วานประกันภัยเช่นกันในการส่งตัวแทนเซอร์เวเยอร์ขึ้นไปเพราะว่าเขาย่อมรู้มากกว่าเราพอเขาบินขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็เข้าโรงงานณตอนนั้นก็ทุกคนก็คือเครียดกันมากเพราะว่าของ200 ล้านนี่มันเป็นเรื่องที่คุยกันลำบากแล้วทำให้งานจะต้องมีปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกันเนิ่นนานทีเดียวมันมีสนิมหรืออะไรหรือเปล่าตัวนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคุณอ้อยเพราะว่าจากตัวนี้มาเนี่ยณวันที่เซเวย์ขึ้นไปสิ่งหนึ่งเซเวย์ไปเรียกขอโรงงานหาขวดเราก็บอกหาขวดอะไรวะก็เอาขวดมารินน้ำในถุงที่เขาแวคคัมรินออกมา 4-5 ขวดเราก็ไม่เข้าใจว่ารินไปทำอะไรแต่นี่เป็นวิชาความรู้เลยนะคะว่าเซเวย์ทีมนั้นเก่งมากเมื่อรินน้ำไปเสร็จนะคะเขาก็ปีนขึ้นไปดูจนในที่สุดเขาเห็นว่ามีรูเล็กๆอยู่ประมาณ4 ลำรูทั้งรังไม้ก็มีรูทั้งตัวถุงก็มีรูเกิดจากอะไรคะตรงนี้เกิดจากอะไรเดี๋ยวให้ทายแล้วในรูดังกล่าวนี่นะคะณวันสินค้าขึ้นเรือหรือที่เราเรียกว่าสินค้าขึ้นลงเรือนะก็ปรากฏว่ามีการอุดกาวทีนี้การอุดกาวก็ไม่ทราบว่ายังไงก็คงมีรอยกาวอยู่อย่างที่เขาแจ้งให้ฟังแล้วก็สภาพกาวนี่โอเคแต่ว่าแผ่นไม้ที่ปิดหายไปละแล้วในสิ่งที่หุ้มด้วยพลาสติกที่เป็นแวคคัมซีลเนี่ยก็มีเจาะรูนะคะข้อมูลตรงนี้มาพออย่างนั้นเสร็จณตอนนั้นเนี่ยคือความระหนกมันก็มีเกิดขึ้นมาว่าจะทำยังไงปัญหาจะแก้ยังไงทางกลุ่มเซอร์เวย์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอฟังผลก่อนแล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก2 สัปดาห์ที่ผลกว่าจะออกมาเชื่อไหมคะว่าทางกลุ่มเซอร์เวย์เขาเอาน้ำนี้แล้วก็มีสนิมนะคะน้ำมีสนิมละเอาน้ำนี้เนี่ยไปส่งที่ตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์พบมานะคะว่าเป็นน้ำทะเลนะคะเพราะก่อนหน้านั้นทางผู้ประกอบการก็ตกใจเฮ้ยฝนตกในเมืองไทยเปล่าฝนตกระหว่างทางที่ไปต่างจังหวัดหรือเปล่าคือทุกอย่างมันส่วนใหญ่เราจะของเราเองเราก็มองว่าน่าจะเกิดจากเหตุตรงนี้เราก็ไปเช็คกรมอุตุมันไม่มีฝนตกก็โอเคไปแล้วก็เราก็ไปเช็คที่ต้นทางก็ไม่มีอีกเพราะฉะนั้นปัญหาใน2 สิ่งนี้ก็เป็นอันว่าตกไปแล้วน้ำทะเลมันเข้าได้ยังไงผลวิเคราะห์น้ำทะเลเข้าแน่นอนแล้วมันเกิดออกไซด์ของสนิมเหล็กเพราะฉะนั้นทางกลุ่มทางเซอร์เวย์ของทางประกันภัยเขาก็บอกว่าให้เป็นความรู้เลยว่าสนิมเหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ยจากน้ำทะเลมันก็ประมาณสัก20 กว่าวันอันนี้แน่นอนซึ่งอยู่ระยะออนบอร์ดพอดีก็อยู่แล้วที่อันนั้นอยู่ทางเอเชียแต่ว่าเผอิญว่ามันมีตอนนั้นรู้สึกจะมีเรื่องของการวางอยู่ในท่าเรือออนเด็กมันมา10 กว่าวัน
แต่ว่ามันวางอยู่ตรงท่าเรือเพื่อเตรียมตัวที่จะขึ้น อ๋อ ในส่วนนี้แล้วคงมีน้ำมีอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปนะเพราะอย่างกรณีพวกนี้มันเลยทำให้เกิดลักษณะของสนิมที่เข้าไปโดยเฉพาะตัวน้ำทะเล เรื่องนั้นก็จบแบบเขาเรียกว่าภาษาแบบรุ่นพี่เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์ในที่สุดบริษัทดังกล่าวที่เป็นตัวแทนผู้ขายเขาก็ยอมรับว่าเขาไปสืบเสาะในโรงงานของเขาก็บอกว่าอ๋อทีมงานของเขามีเจาะแล้วก็ความรีบร้อนก็คือรีบอุดปิด แต่ทีนี้มาอยู่กลางแจ้งที่ว่าอย่างที่ว่า ก็ไม่ได้ 20 กว่าวันมันก็มีโอกาสที่จะเข้าไปแล้วก็เกิดเหตุ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเครื่องจักรทางผู้ขายรับผิดชอบ มันก็เป็นวีรกรรมอันหนึ่งที่เรียกว่าถ้าเราไม่รู้จากกรณีนี้เนี่ยเราจะไม่นั่น หรือถ้าเราไม่มีประกันภัยตรงนี้ที่เราซื้อเองนะคะเผื่อเอาไว้เราก็จะไม่มีทางรู้แล้วคงจะเป็นเป้านิ่งอย่างเก่งก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเลิกทำแล้วล่ะนะกิจการนี้เราเจอเคลมอยู่บ่อยๆเราก็จะเลิกทำนี่ก็จะเป็นประเด็นอันหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น แล้วเราก็จะได้เหตุการณ์เป็นบทเรียนที่ย้อนกลับมาว่ามันก็เป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ ได้ค่ะแล้วก็ในส่วนตัวของประสบการณ์ของอ้อยเองเนี่ยที่เคยเจอมาจริงๆก็คือว่าเป็นขดลวดมาจากทางยุโรปนะคะเป็นขดลวดแล้วก็ใส่ม้วนมาเป็นแกนลวดปรากฏในตู้นั้นมีประมาณ10 แกนละตันกว่าพอรถขนส่งขึ้นสะพานป้าปรากฏว่าตู้เอียงล็อกไซด์เราก็งั้นสั่งโชเฟอร์ให้เบรกไว้ก่อนเลยอย่าขับต่อถ้าขับต่อตู้ล้มแน่เลยค่ะตรงนั้นแล้วเป็นทางชุมชนด้วยก็เลยตอนที่เราไปเปิดตู้ดูสาเหตุเราพร้อมกับทีมเซอร์เวเยอร์ของอินชลันด้วยปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะขดลวดตันกว่าประมาณ 1,100 ต่อ1พาเลตนะคะต่อ1แกน1ขดลวดนี่แหละค่ะเขาใช้แถบพลาสติกที่เรารัดกล่องส่งของนี่แหละค่ะขึงโยงตู้2 เส้นอันนี้เองเป็นที่สาเหตุที่มาของการที่ตู้เอียงเพราะว่าพอขึงปุ๊บระยะทางที่มันเดินทางมา30 กว่าวันเนี่ยไอตัวแกนพลาสติกเนี่ยมันขาดไอ้ที่เคยดึงไว้ตึงๆระหว่างบรรทุกมาปรากฏเอียงสลับไปสลับมากันหมดนี่ก็เป็นเคสที่เป็นข้อเตือนใจที่ว่าการที่คุณจะแพ็คกิ้งอะไรในตู้สินค้าเนี่ยไม่ว่าเราจะนำเข้าหรือส่งออกเนี่ยคือในการส่งออกของเราก่อนแล้วกันนะคะในการส่งออกเนี่ยเราต้องดูว่าวิธีการแพ็คของเราเนี่ยถ้ามีวิศวกรในโรงงานให้เขาดูด้วยว่าน้ำหนักเท่านี้สินค้าแบบนี้ควรจะต้องทำยังไงไม่ก็จ้างมืออาชีพที่มีอาชีพในการทำการแพ็คกิ้งseaworthy packing เนี่ยเพราะเขาจะรู้หลักวิธีการทำช็อคกิ้งการแลชชิ่งที่ให้สินค้าตรึงอยู่ในตู้ได้อย่างปลอดภัยค่ะประเด็นนี้พอพูดถึงปุ๊บพี่ก็นึกขึ้นมาได้นะมีวีรกรรมอยู่อันหนึ่งที่ว่าผู้รับเหมาชุดเดิมเปิดตู้ออกมาของล้มระเนระนาดเป็นพวกชิ้นส่วนคือเป็นพวก assembly parts ที่จะมาใช้กับมาทำเป็นมาติดตั้งเป็นเครื่องจักรและสิ่งหนึ่งก็คือทางเราก็งงเพราะเปิดออกมานะคะเหล็กที่เป็นพาร์ตต่างๆนี่นะคะมันมากองรวมกันแล้วเขาไม่ได้ใส่ลังอะไรมาเลยเขาใส่เป็นตะแกรงเหมือนตลาดนัดอะที่เป็นตะแกรงเหล็กอะที่เขาเอาไว้ล็อกเก็บของใช่ไหมมันก็ใส่อัดเข้าไปเยอะแยะแล้วก็วางระเกะระกะขึ้นมาแล้วก็จะช็อกกิ้งและชิ่งมันไม่มีอะคือมันวางพาดไปพาดมาเหล็กก็มีบางอันที่มันบางๆมันก็เริ่มงอเพราะว่าแรงกระแทกแล้วอย่างหนึ่งตู้ที่มาก็เก่ามากรุ่นพี่มั้งตู้ขนาดรุ่นพี่ก็เก่ามากไม่มีมันเป็นตู้เกรด C ที่ราคาเฟดถูกตอนหลังเขามาบอกว่าตู้นี้เขายกให้เป็นสมบัติเพราะว่าทำไมมันเขาเป็นกองขยะอยู่ที่ทางกลุ่มเอเชียใต้สายเรือยกให้หรือทางผู้ขายนะผู้ขายยกให้กลุ่มเอเชียใต้ก็กลายเป็นตู้ SOC นั่นนะเขาแจกให้เลยเขาบอกแจกให้เลยเพราะสภาพของที่อัดเข้ามาเนี่ยเราไม่แปลกใจเลยคือมีสภาพที่เรียกว่าเละตุ้มเป๊ะเลยพอเสร็จปุ๊บวันนั้นก็เจออีกเซเวขึ้นไปเพราะมันอยู่แถบอีสานเจ้าเก่าก็คบหาจนนั่นขึ้นไปดูหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาให้ดูหน่อยก็แปลว่าถ่ายออกมาของมันล้มระเนระนาดเพราะว่าคนของเราก็ขึ้นไปดูเหมือนกัน
ก็พบว่าของล้มก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยให้นั่นไปผลสุดท้ายในการที่ตรวจมาเสร็จเซเวก็เริ่มทำเรื่องมานี่ไม่มี seaworthy packing เลยนะก็จะขอดูสิค่าแพคเกจจิ้งในการทำพวกของพวกนี้เนี่ยของผู้ขายมีไหมขอดูปรากฏว่าทางผู้ขายก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องดูหรอกนะแล้วก็รีพอร์ตก็ไม่ต้องทำหรอกหลังจากที่เซเวของเราขึ้นไปแล้วก็ไม่ต้องขึ้นไปหรอกของพวกนี้มันเป็นเหล็กไม่หนักมากเดี๋ยวเคาะแล้วก็พ่นสีเอาดัดหน่อยก็โอเคใช้ได้ละเราก็เลยคำตอบมันมีอย่างนี้เหรอว่าเคาะได้พ่นได้ทาเฮ้ยทำไมก่อนหน้านั้นทำไมมีประเด็นว่าเราขนสินค้าใหม่ดีอย่างงั้นอย่างนี้เพราะวันนี้ที่พูดคือบางครั้งเนี่ยรถขนส่งกับseaworthy packing มันเป็นของคู่กันต้องไปด้วยกันนะถ้าเผื่อนั่นเราก็ยังบอกว่าเราดีใจที่เราบริษัทเรามีอย่างนี้เพราะถ้าเราไม่มีต่อให้เราขึ้นไปชี้ความจริงแน่นอนมันเป็นอะไรที่ฟังกันนะเข้าใจกันยากมากแล้วเราจะเชื่อเหรอระหว่างที่บอกว่าเฮ้ยของพี่ขับรถมาดีนะไม่มีปัญหาแต่ของทำไมมันเละตุ้มเป๊ะนะพูดถึงของเละตุ้มเป๊ะนี่มันมีกรณีหนึ่งอย่าเพิ่งเบื่อนะจะเล่าให้ฟังมีของอยู่ลังหนึ่งลังไม้ดีมากเลยอันนี้บอกเป็นอุทาหรณ์ลังไม้ดีซึ่งตอนนั้นก็เคลียร์ให้บริษัทใหญ่เจ้าหนึ่งนะที่นั่นไปส่งไปถึงโรงงานปรากฏเปิดออกมาสภาพแปลกลานแต่ลังไม้ดีมากเอาละทางผู้ประกอบการก็บอกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันมีการกระแทกอะไรหรือเปล่าของเขาถึงพังเราบอกว่าจะกระแทกยังไงเราก็ไม่เห็นนะแต่ดูสภาพนั่นของก็มาทางแอร์ด้วยมันไม่ได้มาทางเครื่องบินมันไม่ได้ระหกระเหินอะไรเลยแล้วทำไมมันถึงมีลักษณะว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นเละตุ้มเป๊ะแบบนี้ก็เลยคิดขึ้นมาได้ขอไปดูคลิปหน่อยที่ทางแอร์พอร์ตนะคะแล้วก็ทำเรื่องไปตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยินดีแต่เรามีความจำเป็นว่าสภาพรังมันเรียบร้อยแต่ทำไมของข้างในมันเละเราก็ได้พบนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในยามวิกาลระหว่างการจัดเรียงแล้วมาหล่นแอกลงมากระจายเพราะมันสูงอยู่เพราะว่ามันจะมีชั้นที่ขึ้นพอมาหล่นแอกมาเสร็จปุ๊บก็เลยต้องโกยเข้าไปแล้วก็ทำรังใหม่แล้วก็ส่งไปค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ไปและเคสนี้ใครรับผิดชอบนะคะสุดท้ายก็ช่วยประกันภัยที่ต้นทางดำเนินการค่ะก็มีเท่านี้ค่ะก็คือสรุปกับขอบคุณพี่ระยามากที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะก็คือความหมายของ seaworthy packing เนี่ยหมายความว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องคำนึงให้มากๆเพราะว่าหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันจะแพงยิ่งกว่าการที่เราเสียค่าแพ็คกิ้งอย่างดีโดยมืออาชีพเนี่ยเสียอีกนะคะเพราะฉะนั้นให้ตระหนักตรงนี้ด้วยค่ะว่าสินค้าของเราเนี่ยกับตัวการแพ็คกิ้งเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกันและให้ได้มาตรฐานตาม seaworthy packing ค่ะสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณพี่อารยามากๆนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราขอบคุณมากค่ะแล้วก็เช่นเดิมนะคะถ้าข้อมูลที่เราทำเนี่ยมีประโยชน์กรุณาช่วยให้กำลังใจโดยกด subscribe ให้เราเลยนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เหมือนเดิมค่ะหากท่านใดมีคำถามหรืออะไรสามารถทิ้งไว้ที่ใต้คลิปของเราได้เลยนะคะในคอมเมนต์ของเราค่ะและเราพยายามตอบให้ทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ